เทคนิคการค้นหารายชื่อซ้ำๆแล้วเอาออกด้วย Excel ถ้าต้องลายตากับรายชื่อจำนวนมากทริคแอนด์ทริคนี้จะช่วยคุณภายใน1 นาทีขั้นตอนที่ 1 ค้นหารายชื่อซ้ำเลือกคอลัมน์ที่ต้องการตรวจสอบเลือกเมนู Conditional Formatting เลือก Highlight Cell Rules จากนั้นเลือก Duplicate Value เลือกให้ทำไฮไลท์ที่เป็นค่า Duplicate แล้วกดปุ่มโอเคข้อมูลที่ซ้ำจะถูกทำไฮไลท์ไว้ขั้นตอนที่ 2 การนำรายการซ้ำออกเลือกเมนู Data เลือก Remove Duplicate จากนั้นเลือกคอลัมน์ที่ต้องการลบข้อมูลซ้ำออกแล้วกดปุ่มโอเครายชื่อที่ซ้ำกันจะถูกลบออกอัตโนมัติทริคแอนด์ทริคครั้งต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ